สวัสดีครับ ผมชื่อพี่คุณนะครับ รู้ไหมทำไมผมไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาก ตอนเช้าก็ฝนตกอยู่นิดนึงแต่ว่าน้ำท่วมอยู่ก็เลยพี่เราก็เลยไม่ได้มาไปทำความสะอาด ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนด้วยครับ แล้วไม่มีคนมารับพี่คุณด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับก็เลยต้องอยู่ที่บ้าน แล้วอยู่ รับ ที่ ไม่ บ้าน สบา อ๋อย เหรอไม่ใช่ไม่สบายพี่คุณไอนิดหน่อย เป็นหวัดครับ เหรอไอนิดหน่อยเลยใช่ไหม ใช่ครับ อ๋อแล้วอยู่บ้านทำอะไรบ้างคะ ก็นั่งดูทีวีกำลังจะ อ่านหนังสือด้วยไหม อ่านหนังสือครับ จริงเหรอ จริงครับ เหรอแล้วพี่คุณอยู่ชั้นอะไรคะ รอหนึ่งครับ วันหนึ่งโรงเรียนอะไรคะ เมทัลนีดนครับ เหรอเมธานีโดนแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมอะ What's your name My name is คุณ real name What is your real name กัน I don't know your real name family name กันคุปคำนนใส ท่านคุบคำนาศัย yes it's real name and family name you know and nickname คุณ คุณ yes and you have brother one brother Yes. what is his name ผิด Peach this is him what is your name ผิด Peach I what do you eat chip ชิป chip ชิป is comfort yummy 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 and I you like chicken ก็เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย แล้วก็พอมาตอนเช้านี่น้ำท่วมเด็กๆเลยไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้หลานชายเขาก็เลยมาบอกว่าทำไมเขาไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็เด็กๆก็เลยอยู่บ้านเพราะว่าน้ำมันท่วมถนนที่ทางที่จะไปโรงเรียนของเขาอะเนาะก็เลยวันนี้ฝนก็ยังตกอยู่เป็นช่วงๆอะเนาะไม่มีแดดเลยก็เด็กๆก็เลยให้อยู่บ้านนะคะไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะก็จะมาเล่าต่อว่าหลังจากที่เราเข้ามาที่ลังกาวีแล้วเนาะคราวนี้เราต้องไปสแตมป์วีซ่าไปแจ้งกับฮาบามาสเตอร์ว่าเรานำเรือเข้ามาคราวนี้สิ่งแรกที่เราไปก็คือกรมเจ้าท่าพอเราไปเนี่ยเราต้องยื่นเอกสารนู่นนี่นั่นเราก็เดินเข้าไปที่นั่นมันจะมีเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ด้วยแล้วก็จะเป็นพวกช้อปปิ้งมอลล์อะไรในนั้นพร้อมเลยเราก็เดินเข้าไปกันแต่เราไม่รู้ว่าตรงนั้นนะอยู่ที่ไหนเนาะกรมเจ้าท่าเราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาก็บอกว่าคุณเดินอ้อมไปด้านหลังจะมีประตูกระจกอยู่เสร็จแล้วเราก็เดินอ้อมไปด้านหลังที่มีประตูกระจกแต่ว่าประตูกระจกมันล็อกอยู่คราวนี้เราอ้าวประตูล็อกก็ไปดึงมันก็เปิดไม่ได้อะเนาะเราก็เดินผ่านกลับมาเราเห็นประตูทึบคล้ายๆประตูหนีไฟอะค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้ติดป้ายอะไรส่วนมากจะเป็นภาษามาลีที่เขียนอยู่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรพอเสร็จเราเดินกลับมาถามเจ้าหน้าที่คนเดิมอีกว่าคือประตูที่คุณบอกมันล็อกอยู่เขาบอกมีประตูหนึ่งเขาพูดว่างี้เราก็สงสัยจะเป็นประตูทึบแน่เลยก็เดินกลับไปอีกรอบแล้วไปดึงประตูทึบใช่ประตูทึบมันจะเป็นบันไดเดินขึ้นไปชั้น2ก็เลยขึ้นไปบนชั้น2ก็ไปเจอก็มีคนอยู่ที่นั่นเยอะอยู่ก็จะเป็นพวกคนเรือทั้งนั้นที่เขาเอาเรือเข้ามาเป็นพวกชาวประมงเนี่ยเขาก็ต้องมาสแตมป์เข้าเหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะก็เขาก็จะมีเอกสารให้เรากรอกเราก็กรอกเอกสารประกอบเอกสารเสร็จก็เอาไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ด้านในห้องเนาะตอนนั้นจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงเขาก็น่ารักเขาก็แนะนำเราเนาะว่าคุณขาดอะไรบ้างไหนใบที่คุณสแตมป์ออกล่าสุดก็คือที่ลัมมุดแพนคอไอแลนด์คุณยื่นแนบมาด้วยนะที่เราขาดสิ่งที่เราขาดเขาบอกเราเขาก็หาให้เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะเสร็จก็ถามถึงว่าเรามีประกันไหมเรือคุณมากี่คนใครเป็นคนขับเป็นกัปตันชื่ออะไรซาคูก็คือคนที่เป็นผู้ช่วยชื่ออะไรก็เราก็มากัน2คนแฟนเป็นคนขับเราเป็นผู้ช่วยเงี้ยเนาะเราก็กรอกชื่อกันลงไปเสร็จแล้วเขาก็ดูรายละเอียดโอเคเราออกวันนี้เข้าวันนี้
เราเขียนก่อนหน้าที่เราจะออกจากแพนคอไอแลนด์เราก็บอกว่าเรามาลังกาวีมันก็ถูกต้องคือจุดที่เรามาสแตมป์เข้าก็คือลังกาวีมันตรงกันนะเนาะเขาก็คีย์ลงในคอมพิวเตอร์ก็สแตมป์ให้เราเขาบอกว่าต่อไปคุณไปที่อิมิเกชันนะเพราะว่าคุณต้องไปสแตมป์วีซ่าของคุณเนาะเราก็เดินออกมาก็ถามอิมิเกชันอยู่ตรงไหนเขาก็บอกคุณเดินลงไปด้านล่างเขาจะบอกแค่เนี้ยค่ะรายละเอียดเขาจะไม่ได้แจงเรามากเนาะพอเสร็จเราก็เดินลงมาบันไดนั้นลงมาก็มาข้างล่างคราวนี้ตรงอิมิเกชันน่ะไอ้ตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยค่ะเขาจะลักษณะว่ามันเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ด้วยเวลาถ้าคนที่มาจากเรือเฟอร์รี่อ่ะคือมาจากปีนังก็เป็นคนมาเลเซียด้วยกันนะมาจากปีนังแล้วก็จะมาจากไทยก็คือมาจากสตูลเนี่ยพอมีเรือเข้ามาเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาประจำที่แล้วก็จะมาเช็คคนเข้าคนออกสแตมป์ให้อะไรเพราะมันจะไม่มีทำโดยอัตโนมัติเหมือนไทยเราอะเนาะพอเสร็จแล้วก็ต้องเจ้าหน้าที่ก็จะนั่งประจำที่พอหลังจากหมดเรือเฟอร์รี่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมาประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงต่อเรือ1 ลำ 2 ลำอย่างเงี้ยเนาะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาจะเข้าไปนั่งอยู่ในห้องซึ่งเราเข้าไปตรงนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่เลยเราเห็นแต่ว่ามันมีตู้กระจกแล้วมันก็จะมีกระจกก็จะมีบานเลื่อนเล็กๆเราก็เลยไปเลื่อนมองคิดว่าเจ้าหน้าที่เขาแบบนั่งอยู่ตรงไหนสักที่ที่เรามองไม่เห็นพอเข้าไปก็มีแต่โต๊ะเปล่ามันจะมีกระดิ่งวางอยู่บนเคาน์เตอร์ทำยังไงก็สั่นกระดิ่งน่าจะสั่นกระดิ่งนั่นแหละก็คิดกันเพราะมันเป็นภาษามาลีหมดเลยสั่นกระดิ่งก็ไม่มีก็เลยนั่งรออยู่ด้านนอกสักพักหนึ่งแฟนบอกไม่ใช่แล้วละมั้งฉันว่าเดินไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่2 คนนั่งอยู่ก็เลยไปถามเขาอ๋อใช่เอาเอกสารมาก็เอาเอกสารยื่นให้เขาก็สแตมป์เสร็จเขาบอกคุณเอาตรงเนี้ยไปยื่นด้านอีกด้านเขาก็ชี้มาก็คือหมายตรงออฟฟิศที่มันไม่มีคนอยู่เนี่ยแหละเราก็เดินมามันก็ไม่มีใครอยู่อะทำยังไงดีพอดีเห็นคนเดินผ่านมาก็เลยถามเขาว่าเนี่ยฉันจะสแตมป์เอกสารเนี่ยจะทำยังไงเขาเลยบอกว่าคุณเดินไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินอ้อมไปเขาบอกมันจะมีประตูอยู่ไอ้ตรงเนี้ยไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่หรอกเขาบอกเราก็เลยเดินหาไอ้ตรงไหนพอดีเห็นตรงซอกหลืบมันมีประตูก็เลยเปิดเข้าไปเป็นกระจกใสนั่นแหละก็เลยยื่นใบให้เจ้าหน้าที่เขาก็สแตมป์ให้เราได้1 เดือนแล้วก็แฟนเขาก็จะได้3 เดือนที่อยู่ในนั้นเนาะเสร็จแล้วเรียบร้อยตกลงว่าเราก็กลับมาที่เรือก่อนกลับมาน่ะแฟนก็เลยว่าหิวข้าวก็เลยไปหาอาหารทานกันในนั้นจะมีอาหารอินเดียอยู่ร้านเดียวคือเป็นร้านอินเดียค่ะพอเสร็จแล้วแฟนเขาทานโรตีมาตาบะกับแกงกะหรี่ส่วนเราไม่รู้จะทานอะไรเราไม่ชอบอาหารอินเดียเนาะก็เลยหันไปเห็นคล้ายๆข้าวมันไก่แต่เขาจะเป็นไก่ย่างนะคะเราก็เลยสั่งเป็นข้าวกับไก่มาแล้วเขาจะมีน้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็จะเป็นซอสหวานสีดำแล้วก็จะมีพริกใส่มาในนั้นรสชาติมันไม่เหมือนข้าวมันไก่แต่แค่เขาคล้ายๆนะคะข้าวก็เป็นข้าวหุงกับเครื่องเทศเนาะเสร็จแล้วเราก็กลับเรือก็กะว่าวันนั้นช่วงบ่ายเราจะออกไปหาร้านซักรีดกันพอบ่ายเราก็เลยว่าออกไปหาร้านซักรีดแล้วก็มองว่ามื้อค่ำเนี่ยเราจะหากินแถวนั้นแหละเราจะยังไม่ทำกินนะเนาะซักรีดเสร็จซักรีดเนี่ยร้านซักรีดเขาจะคิดเรา6 เหรียญแต่เราจะทำเองนะคะเอาเสื้อผ้าไปใส่แฟบเขามีให้หรือว่าคุณจะเอาน้ำยาของคุณไปเองก็ได้เราก็4 เหรียญในหยอดครั้งแรกคือเป็นการซักแล้วก็ปั่นอบเนาะแล้วอีก2 เหรียญก็คือปั่นให้แห้งให้แห้งเลยพอเสร็จแล้วเราซักผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยกลับมาที่เรือเรารอช่วงเย็นเราจะไปทานอาหารมื้อเย็นกันดังนี้ประมาณเย็นมื้อเย็นของเราปกติก็จะ6 โมงทุ่มหนึ่งเนาะเราออกไปคือร้านอาหารเปิดแล้วแต่ยังไม่ค่อยมีคนเราก็ทำไมมัน6 โมงทุ่มมันน่าจะมีคนเนาะมันก็ยังไม่ค่อยมีคนเราก็นั่งทานอาหารกันจนรอเกือบ2 ทุ่มคนเริ่มมาละคนเริ่มมาแน่นประมาณ2 ทุ่มก็ถึงได้รู้ว่าที่นั่นคนเขาจะทานมื้อเย็นประมาณ2 ทุ่มเพราะว่าหลังจากเวลาละหมาดของคนอิสลามแล้วเขาจะพาครอบครัวมาทานข้าวกันถ้าหลัง2 ทุ่มโต๊ะจะเต็มหมดเลยดังนั้นเราก็เลยจะไปทานข้าวก่อนที่คนอิสลามเขาจะมาเราจะทานประมาณ6 โมงถึงทุ่มนึงเนี่ยหลังจากนั้นเดี๋ยวคนพื้นที่เขาจะมาแล้วเนาะค่ะอันนี้ก็เป็นชีวิตที่เราอยู่ที่ลังกาวีกันเนาะแล้ววันหลังเราจะมาเล่าต่อว่าหลังจากลังกาวีแล้วเราออกไปไหนกันอีกนะคะฝากติดตามวิดีโอด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะกิวิกายแอนไทยวูแมนแชร์ไลน์นะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย